สรุปเทคนิคลดความอ้วนลดไขมันฉบับยั่งยืนนะครับสังเกตดูนะว่าใช้คำว่าลดความอ้วนไม่ได้ลดน้ำหนักนะครับการลดความอ้วนให้ถูกวิธีเนี่ยนะครับข้อแรกเลยนะครับที่เราต้องมีคือต้องใจเย็นนะครับสูตรใจเย็นเหล่านี้เนี่ยมันไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่เพราะมันช้าเกินไปคนที่เขาจะขายอาหารเสริมคุณหรือขายคอร์สคุณเนี่ยเขาขายไม่ได้เพราะเขาต้องการผลลัพธ์ระยะสั้นถูกไหมต้องการอวดว่า1เดือนลดได้10 กิโลแต่ปกติแล้วนะครับถ้าเราต้องการจะลดไขมันแล้วก็เปลี่ยนร่างกายของเราให้ชีวิตเราดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นระยะยาวเนี่ยนะฮะเราก็ต้องให้เวลาของเรานิดหนึ่งนะครับนึกภาพง่ายๆนะฮะว่าคุณไม่ได้อยู่ดีๆอ้วนแต่คุณเนี่ยค่อยๆใช้เวลาสะสมไขมันมาดังนั้นนะครับเราก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งในการค่อยๆลดลงไม่ต้องเป็นถึงขั้น10 ปีก็ได้ครับแต่น้อยๆนะฮะให้เวลาตัวเองเป็นทีละช่วงนะครับเช่น1 เดือน3 เดือนแล้วก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับทั้งหมดที่เราทำเนี่ยนะฮะข้อที่2ที่ต้องบอกก็คือว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่ต้องทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับพฤติกรรมต่างๆที่เราควรต้องปรับตัวใหม่เนี่ยก็จะมีแบ่งออกเป็น1คือพฤติกรรมการกินนะครับอาหารที่เราเอาเข้าไปในร่างกายของเรานะครับที่เคยเล่าให้ฟังไปแล้วว่าเลือกกินของที่มีประโยชน์นะครับ2นะครับคือพฤติกรรมในการใช้ร่างกายของเรานะครับใช้ร่างกายของเราก็แตกออกเป็นหลายประเภทมากทำยังไงให้อึดขึ้นคาร์ดิโอใช่ไหมฮะทำยังไงให้กล้ามเนื้อแข็งแรงและระบบเผาผลาญต่างๆมันทำงานได้ดีก็อาจจะต้องเวทเทรนนิ่งนะครับหรือออกกำลังกายแบบมีแรงต้านนะครับทำยังไงให้ร่างกายของเรามันฟื้นตัวได้ดีก็ต้องมีการพักผ่อนนอนบริหารความเครียดนะครับและที่สำคัญเลยเราควรต้องมีการจดบันทึกข้อมูลต่างๆที่เราทำกินอะไรบ้างนะครับทำอะไรบ้างในแต่ละวันเพื่อให้ย้อนกลับมาดูแล้วสามารถวิเคราะห์ได้ครับซึ่งการปรับพฤติกรรมทั้งหมดเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันมีจุดประสงค์เดียวเลยนะฮะในการลดความอ้วนลดไขมันเนี่ยคือการทำให้เกิดส่วนต่างของพลังงานเข้าและพลังงานออกนะครับหรือที่เราเคยได้ยินว่า energy deficit หรือ calorie deficit นะครับคนเราถ้าเกิดเราอยากจะเอาไขมันออกมาใช้นะฮะจากร่างกายของเราเนี่ยเราก็ควรจะมีการปรับเรื่องของการใช้พลังงานนะครับให้มันสมดุลกันหรือเป็นการใช้พลังงานให้มากขึ้นซึ่งหลายคนเนี่ยนะครับจะคิดว่าเป็นการคุมอาหารอย่างเดียวกินน้อยก็จะเกิดส่วนต่างดึงไขมันใช่ไหมแต่การคิดอย่างเงี้ยฮะมันเป็นการคิดแค่มิติเดียวสิ่งที่เราสามารถทำได้นะครับคือการผสมผสานระหว่างการใช้พลังงานนะครับและการได้รับพลังงานให้เหมาะสมพูดง่ายๆครับก็คือเลือกกินของที่ประโยชน์และก็ออกกำลังกายให้มากขึ้นแค่นี้จะทำให้เราใช้พลังงานมากขึ้นและมีสารอาหารต่างๆเข้าไปเลี้ยงดูร่างกายให้เราแข็งแรงขึ้นครับแนวทางนี้นะครับเขาเรียกว่าแนวทางในการทำ body recomposition นะครับแปลให้ฟังก็คือว่าเป็นการปรับองค์ประกอบของร่างกายนะครับร่างกายของเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ไขมันอย่างเดียวนะฮะมันมีไขมันกล้ามเนื้อกระดูกระบบประสาทผิวหนังใช่ไหมครับมันมีสารอาหารต่างๆที่จำเป็นดังนั้นเนี่ยเวลาเราพูดคำว่าลดน้ำหนักนะครับหรือแค่การมองมุมมองของการคาร์ดิโออย่างเดียวคุมอาหารอย่างเดียวเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยครบแล้วก็ตอบโจทย์เท่าไหร่สิ่งที่ควรจะต้องทำนะครับคือการมองให้รอบด้านนะฮะว่าเราจำเป็นต้องพัฒนาร่างกายของเราเนี่ยทั้งหมดนะครับซึ่งตัวนี้แหละฮะจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณออกกำลังกายดูแลการกินแล้วได้ผลระยะยาวยั่งยืนนะครับเพราะอย่าลืมนะครับลองนึกภาพดูนะถึงคุณจะลดน้ำหนักได้10 กิโล20 กิโลแต่ถ้าคุณป่วยแล้วคุณตะบะแตกขึ้นมามันก็จะกลับมานะครับหรือถึงแม้ว่าคุณจะลดน้ำหนักลดไขมันได้จนกล้ามชัดแต่ด้วยสูตรที่คุณทำเนี่ยมันไม่ยั่งยืนเพราะมันฝืนธรรมชาติของคุณเกินไปสักวันหนึ่งคุณจะเหนื่อยล้าแล้วก็หิวแล้วก็กลับมากินเหมือนเดิมใหม่อยู่ดีนะครับแต่นั้นสูตรที่เราแนะนำก็คือไม่ต้องมีสูตรนะฮะแต่เป็นการค่อยๆหาแนวทางพฤติกรรมที่เหมาะกับเรานะครับที่เราสามารถทำอย่างยั่งยืนทำอย่างเป็นระบบจดบันทึกข้อมูลนะครับวิเคราะห์แล้วค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะครับเราจะพบว่าในการเดินทางนี้ในวันแรกที่เราทำกับปีแรก10 ปีให้หลังเนี่ยนะฮะแนวทางมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบตัวของคุณเองนะครับดังนั้นสูตรเหล่านี้เนี่ยจะไม่ได้มีชื่อนะฮะแต่จะเป็นฟ้าใสไดเอทหรือจะเป็นชื่อของคุณนะครับที่คุณค่อยๆทำแล้วก็ปรับไปได้นี่แหละครับคือสูตรที่ Fit Junction แนะนำครับแก๊งดูจบอย่าลืมนะครับถ้าใครที่มีคำถามสามารถคอมเมนต์เข้ามาอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับและอย่าลืมติดตามซีรีส์ Fat Loss Series นะเราจะคำถามต่างๆและเรื่องราวการลดไขมันเนี่ยนะครับมาเล่าให้ฟังทุกสัปดาห์เลยครับส่วนใครที่อยากได้แนวทางการลดไขมันเพิ่มกล้ามฟิตหุ่นนะครับอย่างถูกวิธีเนี่ยนะอย่าลืมติดตาม Fit Junction นะครับหรือว่าทักเราเข้ามาทาง Line @Fit Junction นะครับเรามีโปรแกรม e-book แล้วก็มีคอร์สออนไลน์กับออนไลน์โคชชิ่งเนี่ยนะครับช่วยให้คุณลดไขมันฟิตหุ่นอย่างถูกวิธีครับ